ดีค่ะวันนี้ก็มาเจอกับจินกันอีกแล้วนะคะตอนนี้ทุกคนอยู่บ้านกันเบื่อใช่ไหมเพราะว่ามีโควิด-19แล้วก็ออกจากบ้านไม่ได้ใช่ไหมคะจินก็เลยจะมาชวนทำชีสเค้กมะยงชิดค่ะเย้ตอนนี้มันเป็นแบบมะยงชิดฟีเวอร์ใช่ไหมทุกคนแบบแต่ละร้านก็ขายมะยงชิดพวงมะยงชิดปั่นมีคาคิโกริมีนู่นนี่นั่นใช่ไหมเราก็เลยมาตัดสินใจว่าทำเองกินจบจ้าก็เดี๋ยวจะเอาให้ดูก่อนเนาะว่าจินได้มะยงชิดมาจากในเฟซอันนี้เลยก็คือไปสั่งมาแบบเป็นโลเลยนะจากในเฟซทุกคนแต่ก็คืออยากจะบอกว่าเขาแพ็คมาให้ดีมากๆเลยดูดิแบบแพ็คมาเป็นแบบเนี้ยเห็นไหมแล้วก็ข้างในแบบเป็นมะยงชิดอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีการกระแทกให้เรียบร้อยก็แบบไม่มีแตกหักเสียหายช้ำๆอะไรแบบนี้เนาะซึ่งจินสั่งมาจากสวนอัญญโชติมะยงชิดนะคะก็เข้าไปดูได้เลยขายแบบเท่าไหร่โลละ150 บาททุกคนก็แบบราคาดีๆอยู่เนาะอะไรเงี้ยเราก็มาทำกันเลยดีกว่าค่ะขั้นตอนแรกนะคะก็คือทำพิมพ์แบบเอาพิมพ์มาแล้วก็ผูกกระดาษไว้ข้างใต้เนาะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาบิสกิตวางไว้รอบๆเลยนะก็คือจริงๆแล้วบิสกิตตัวนี้ใช่ปะก็คือใช้ยี่ห้อที่ทุกคนชอบได้เลยไม่จำเป็นต้องใช้ยี่ห้อนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาแกะแล้วก็เรียงรอบพิมพ์ขนมกันนะคะเวลาเรียงก็หั่นเอาด้านนี้ออกเนาะจบจากขั้นตอนเมื่อกี้กันไปแล้วใช่ไหมคะก็คือตัวฐานพิมพ์เนาะเราก็จะไปทำตัวเนื้อชีสเค้กกันเลยนะคะสำหรับตัวมะยงชิดชีสเค้กใช่ไหมคะตัวเนื้อเราต้องการเพิ่มความเป็นมะยงชิดยิ่งขึ้นเนาะดังนั้นเราก็เลยจะทำเป็นเหมือนมะยงชิดบดใส่ลงไปในเนื้อด้วยนะคะอันนี้คือมะยงชิด250 กรัมนะคะเราใส่ลงไปในเครื่องปั่นเลยเนาะจะได้ง่ายๆนี่แล้วก็ได้มาเรียบร้อยนะคะอันนี้ถ้าบ้านใครไม่มีเครื่องปั่นก็เอาไปบดก็ได้นะคะได้เหมือนกันตอนนี้ร้อนแล้วนะคะเราก็จะใส่เจลาตินลงไปเลยนะ5 กรัมนะคะแล้วก็คนต่อไปเรื่อยๆเลยให้เจลาตินละลายเข้ากันตอนนี้เราก็คนกันได้ที่แล้วเนาะละลายหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะทิ้งพักไว้ให้มันเย็นเซ็ตตัวเนาะแล้วเราก็จะไปทำส่วนผสมตัวครีมชีสกันต่อแล้วเราจะเอาไปใส่ทีหลังค่ะเราจะมาทำตัวเนื้อชีสเค้กกันนะคะซึ่งเราก็จะใช้ครีมชีส250 กรัมวันนี้เป็นใช้ของฟิลาเดลเฟียนะคะใส่ไปเลยใส่กลิ่นวานิลลานะคะ1 ช้อนชาแล้วก็น้ำตาลไอซิ่งนะคะเจนตวงไว้แล้วน้ำตาลไอซิ่งเนี่ยเจนใส่ทั้งหมด60 กรัมนะคะใครจะผสมมากน้อยกว่านี้ก็ได้เนาะไม่มีผิดเนาะก็คือแล้วแต่ว่าชอบกินหวานมากหวานน้อยนะคะนี่นะคะแล้วเราก็ใช้หัวตีลูกตะกร้อนี่นะคะใส่ลงไปแล้วก็เปิดเครื่องเลยนะคะตีให้เนียนค่ะระหว่างที่เรารอตัวส่วนผสมครีมชีสเราตีให้ขึ้นฟูใช่ไหมคะเราก็จะมาเตรียมวิปครีมกันนะคะใช้วิปครีม150 มิลนะคะใส่ลงไปในเครื่องตีเลยแล้วก็ตีให้ขึ้นฟูค่ะตอนนี้ก็ตีวิปครีมเสร็จแล้วนะคะขึ้นฟูแล้วเป็นแบบนี้นี่เสร็จแล้วนะก็ตวงวิปครีมแบบนี้อีก150 มิลนะคะโอเคไหมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปใส่ในส่วนผสมครีมชีสเมื่อกี้กันค่ะเราต้องค่อยๆตะล่อมคนเลยนะคะให้ส่วนผสมเข้ากันนี่คือเราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสีจริงนะคะจะเป็นสีแบบเหลืองๆส้มๆอ่อนๆนะคะเมื่อกี้จินแอบลองชิมไปแล้วเนาะมันจะแบบเปรี้ยวๆหวานๆมีรสของมะยงชิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จริงๆแล้วความหวานแล้วก็ความเปรี้ยวที่ได้เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับมะยงชิดที่เราได้ด้วยนะคะขั้นตอนต่อไปเราก็จะกลับมาที่พิมพ์ที่เรากรุเอาไว้เย้จะเสร็จแล้วอันนี้ก็คือค่อยๆเทใส่ไปเลยนะ
ใส่ลงไปในนี้เลย แล้วก็เราจะไปแช่ตู้เย็นอย่างน้อย3 ชั่วโมงให้ส่วนผสมเซ็ตตัวนะคะ แล้วเราก็จะมาแต่งหน้ากันค่ะ ระหว่างนี้ใช่ไหมคะกำลังเอาเค้กไปเซตอยู่ในตู้เย็นเนาะประมาณ3 ชั่วโมงเราก็เลยมาปอกมะยงชิดกันก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะเอามาแต่งหน้าขนมนะคะ แต่ว่าจินทำเองไม่เป็นทุกคนดังนั้นวันนี้เราได้ตัวช่วยมาแล้วเย้สวัสดีนี่คืออาม่าน้องจินนะวันนี้มาเป็นตัวช่วยโดนใช้แรงงานไหนมาทำให้เขาดูหน่อยเอาขึ้นมาใกล้ๆมะยงชิดใช่ไหมใช่ยังไม่คว้านยังไม่คว้านมาปอกไงมีความปอกเปลือกออกก่อนคล่องนะเราอะคล่องนี้นะคะมีแกะผลไม้นี่นะคะ แล้วเราก็เสียบเข้าไปแล้วเราก็ค่อยๆหมุนวิธีจับก็ให้จับแบบนี้นะคะแล้วเราก็ค่อยๆหมุนใบมีดไปค่อยๆไปค่อยๆแล้วก็ค่อยขยับไปให้มันรอบเป็นวงกลมสรุปขาดแล้วก็ออกมา1 ลูกสวยงามเรียบร้อยแล้วนี่เราเอาผลงานให้ดูผลงานของอาม่าคนเดียวล้วนๆเพราะว่าจิ๋งนั่งดูแล้วก็นั่งพูดไม่หยุดนั่งเป็นกำลังใจนั่งเป็นกำลังใจอาม่าเป็นคนคิดโลกในแง่บวกมานะก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็รอเค้กเซ็ตตัวเราก็จะมาเจอกันอีกครั้งนะคะเจอกันใหม่เจอกันเยอะๆนะอาม่าจะได้มาทำให้อีกโอเคเลยค่ะตอนนี้เราก็ได้เค้กมาอยู่กับเรานะคะครบ3 ชั่วโมงแล้วนี่เดี๋ยวขอยกให้ดูนะคะมันน่ากินมากแล้วก็แบบว่าตรงท็อปข้างบนเป็นแบบนิ่มๆเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มแต่งหน้าเค้กด้วยมะยงชิดที่เมื่อกี้ใช้อาม่าปอกเลยนะคะเดี๋ยวขอโชว์ผลงานนิดนึงนะคะที่แบบทำมานี่น่ารักไหมเก๋ๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาออกจากพิมพ์กันเลยนะแล้วก็มันจะมีตัวปลดล็อกอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะก็แค่ปลดออกมาแล้วก็ดึงออกมาเลยง่ายมากเห็นปะเสร็จแล้วนี่กริปเก๋ยูเลก้ามากมายเค้กออกมาเรียบร้อยใช่ไหมคะแล้วก็จะมาชิมกันแล้วลงมือนี่เนื้อเด้งๆเลยนะทุกคนเข้าปากเลยนะนุ่มมากบ้านเราเรียกว่านายแหล่งสาวใต้นะคะคนนี้แปลว่าอร่อยอย่างแรงอร่อยมากๆอร่อยมากอยากให้ทุกคนไปลองทำดูนะคะก็คือแบบแค่ตัวเนื้อชีสเค้กมันก็นุ่มๆแล้วก็มีกลิ่นของมะยงชิดนิดๆอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าเราบดใส่ลงไปเนาะแล้วก็มีมะยงชิดข้างบนอันนี้กินควบคู่กันก็คือดีมากเราได้มะยงชิดซึ่งมันมีความหวานอมเปรี้ยวมันจะมาช่วยตัดความหวานของขนมของเราทำให้ขนมของเรากลมยิ่งขึ้นเนี่ยวิชาการมาแล้วทุกคนไม่หวานเกินไปใช่แล้วแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับมะยงชิดที่ทุกคนได้ด้วยนะถ้าของใครที่แบบหวานมากๆหวานจัดๆไม่มีอมเปรี้ยวเลยใช่ไหมคะบีบมะนาวใส่ลงไปในเนื้อชีสเค้กนิดนึงก็จะช่วยให้แบบตัวเค้กมีความกลมกล่อมยิ่งขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าคนที่ไม่ชอบกินมะยงชิดถามว่าเอาไปประยุกต์ทำกับขนมอื่นได้ไหมเอาไปประยุกต์ทำได้นะคะทุกคนจะทำเป็นแบบ
พายบลูเบอร์รี่ไม่ใช่พายไม่ใช่พาย ทำเป็นบลูเบอร์รี่ชีสเค้กทำเป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กใส่มะม่วงก็ได้นะมะม่วงก็อร่อยทุกคนมาประยุกต์กันนี้เลยก็เปลี่ยนมะยงชิดเป็นผลไม้อย่างอื่นแค่นั้นเลยนะคะ วันนี้จินกับมาก็ขอไปกินต่อแล้วนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ